วัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาทำเมนูไข่ผัดวุ้นเส้นซึ่งเป็นเมนูง่ายๆอร่อยหาวัสดุง่ายๆได้ทั่วไปในซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะส่วนประกอบก็ประกอบด้วยวุ้นเส้นแล้วก็ไข่แล้วก็ต้นหอมนะคะตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมัน 1-2 ช้อนชาลงไปรอให้ร้อนแล้วก็เราจะทุบกระเทียมใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะเมื่อน้ำมันร้อนแล้วก็ตอกไข่ลงไปใส่ผงชูรส1 ช้อนชาใส่รสดี1 ช้อนชาน้ำตาล1 ช้อนชาผัดให้เข้ากันกับไข่ไข่กับเครื่องปรุงเข้ากันดีแล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปวุ้นเส้นนี่เราจะแช่น้ำแล้วก็ให้อ่อนนุ่มแล้วนะคะถึงนำมาผัดนะคะหลังจากนั้นผัดให้เข้ากันกับไข่เมื่อไข่กับวุ้นเส้นเข้าเนื้อกันดีแล้ววุ้นเส้นดูว่าวุ้นเส้นสุกแล้วเราก็ใส่ต้นหอมที่หั่นแล้วลงไปโรยบนวุ้นเส้นแล้วก็ผัดเล็กน้อยพอให้ต้นหอมมีกลิ่นหอมเสร็จแล้วก็ปิดไฟยกลงตักมารับประทานได้แต่รับประทานไม่ต้องซื้อเป็นอาหารเที่ยงหรืออาหารเช้าก็ได้นะคะกินกับส้มตำก็อร่อยเหมือนกันแล้วก็ได้เมนูอร่อยๆมาฝากไปแล้วก็ขอบคุณแค่นี้ค่ะขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมช่องแอดมิววาไรตี้หากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในวันต่อไปสวัสดีค่ะ